เริ่มจากไข่ไก่นะคะเบอร์2-3 ฟองค่ะน้ำตาลทราย1 ถ้วยตวงนะคะไม่ต้องเต็มมากเดี๋ยวเราจะปั่นค่ะปั่นให้เขาขึ้นฟูได้ประมาณนี้นะคะน้ำมันพืชนะคะเราจะใช้น้ำมันพืชมีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวันใครจะใช้เป็นน้ำมันลำข้าวน้ำมันปาล์มก็ได้1 ถ้วยตวงเช่นเดียวกันค่ะโซดานะคะเป็นน้ำโซดาปกติเนี่ยแหละค่ะที่เราทำน้ำมะนาวโซดาอีก1 ถ้วยตวงเช่นเดียวกันผิวเลมอนค่ะ1 ลูกเอาแต่สีเหลืองๆนะคะสีขาวๆไม่เอานะเพราะว่าสีขาวๆมันจะทำให้ขมใช้เป็นผิวส้มแทนได้นะคะผิวส้มสีส้มๆของฝรั่งอะแล้วก็น้ำเลมอนครึ่งลูกเสร็จแล้วค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงผงฟูค่ะผงฟู1 ช้อนโต๊ะวานิลาผงหรือวานิลาน้ำก็ได้นะคะใส่ลงไปนิดนึงแป้งจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กก็ได้ส่วนตัวมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะจ๊ะใส่ไป2 ถ้วยตวงก่อนร่อนค่อยๆตีไปแบบนี้ว่าได้หรือยังเดี๋ยวเราก็จะเช็คว่าได้หรือยังนี่ยังไม่ได้เดี๋ยวเติมแป้งลงไปอีกนะคะเติมแป้งลงไปอีกครึ่ง ถ้วยตวงประมาณ2 ถ้วยตวงครึ่งเดี๋ยวขอดูเนื้อแป้งเป็นหลักอ่ะเนื้อแป้งจะประมาณนี้นะคะนี่เนื้อแป้งจะออกมาคล้ายๆครีมนวดผมแบบนี้ค่ะใครอยากได้เนื้อแน่นสามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวมีนาจะเติมให้ดูอันนี้มีนาใช้แค่2 ถ้วยตวงครึ่งแต่ว่าสมมติว่าเอ้ยฉันเหลวเกินเติมแป้งค่ะเติมไปหน่อยนึงเติมไปอีก1 ช้อนโต๊ะอ่ะเนื้อเขาก็จะแน่นขึ้นคนตุรกีไม่ชอบกินเค้กเนื้อเบามากคนตุรกีชอบกินเค้กเนื้อแน่นนิดนึงมีนาก็จะทำให้เนื้อแน่นนิดนึงนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเขียนไปในสูตรนะคะ2 ถ้วยตวงครึ่งกับอีก1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะอ่ะประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราอุ่นเตาอบนะคะที่ไฟประมาณ160 องศาไฟบนล่างนะคะแล้วก็ไม่เปิดพัดลมด้วยมีนาจะอบไฟอ่อนๆจะเป็นแบบมีนาใช้พิมพ์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะทาเนยให้ทั่วพิมพ์เลยมันจะเป็นพิมพ์แบบนี้เนยที่ทาเนี่ยเป็นเนยจืดนะคะที่เราทาวันนี้ไม่ได้พูดมากใช่ไหมมา รีบๆทำมีนามีแขกค่ะวันนี้ทำทั้งกับข้าวทำทั้งขนมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมชาไม่พูดมากรีบๆทำค่ะของจะเสร็จหมดแล้วใครมีพิมพ์แบบนี้นะเทคนิคมันก็คือพอทาเนยหรือว่าทาน้ำมันเสร็จแล้วเราจะเอาแป้งเนี่ยโรยลงไปค่ะแล้วก็เคาะแล้วก็แบบให้เขาแบบเคลือบทุกอนูของพิมพ์แบบนี้เพราะว่าเขาจะมีแบบมีขอบมีเว้ามีหยักอะไรพวกนี้มันจะทำให้ติดพิมพ์ค่ะบางครั้งนี่คือเทคนิคเลยนะเคาะออกแบบนี้นะให้ได้แบบนี้เทเค้กค่ะใส่ไปในพิมพ์เลยนะคะดูเนื้อ
ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะคะไฟ160องศาหรือ150องศาก็ได้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจนเค้กเนี่ยมีสีเหลืองสวยแต่ว่าเค้กเขาน่าจะปูดถ้าเค้กเขาหน้าปูดก็ไม่มีปัญหาเพราะว่านี่คือสูตรของฝรั่งนะคะเป็นเค้กฝรั่งนะไม่ใช่เค้กไทยที่หน้าเนียนกริบนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปอบกันค่ะอบออกมา45นาทีนะคะเนี่ยพออบเสร็จใช่ไหมเราก็เอามาเคาะค่ะเอาพิมพ์เนี่ยมาเคาะนี่ไม่น่าจะเปิดไหมดูก็คือเดี๋ยวตัวเอาพิมพ์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำค่ะเสร็จแล้วก็เอามือถูๆเดี๋ยวก็ออกแหละแค่นั้นเองรอให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดกันดูความนุ่มเห็นปะมีความนุ่มพอเย็นนะคะเปลือกเขาจะกรอบๆหน่อยๆค่ะแต่ว่าเนื้อในเนี่ยเขาจะนุ่มฉ่ำอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูค่ะนุ่มๆค่ะฉ่ำๆพอเขาเย็นตัวแล้วนะคะเราหาภาชนะที่มีฝาปิดครอบเอาไว้เขาก็จะฉ่ำแบบนี้ตลอดเวลาอย่าให้เขาโดนลมถ้าโดนลมแล้วเขาจะยิ่งแห้งลงนะคะนุ่มๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะทำง่ายๆนะจ๊ะสไตล์มีนะสุดยอดแล้วเนี่ยกับโกโก้ร้อนก่อนที่จะกินคู่กับโกโก้ร้อนจุ่มมันลงไปเลยค่ะสุดๆนะ